วัสดีครับมาถึง EP ที่123นี้แล้วนะครับผม EP ที่123นี้เรามาสร้างตัวหนังสือสไตล์สแตมป์กันดีกว่านะครับสไตล์สแตมป์เป็นยังไงนะครับลองดูตัวนี้ใกล้ๆแล้วกันนะครับอย่างนี้นะครับที่เป็นเหมือนเหมือนล่อนออกนะครับเป็นเหมือนเออไม่ได้ติดเนื้อเต็มที่นะครับมันจะเป็นเหมือนพวกตาสแตมป์นะครับอย่างเงี้ยแหละครับผมสไตล์สแตมป์ทำยังไงนั้นเราไปทำกันดีกว่าครับผมเริ่มแรกเลยนะครับเราก็เตรียมพิมพ์ตัวข้อความของเราไว้ก่อนเลยนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดจะแนะนำเนี่ยผมให้แนะนำด้วยความที่สไตล์สแตมป์เนี่ยเขาเหมาะกับความโบราณความเก่าใช่ไหมครับอย่างนั้นตัวหนังสือที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นพวกมีเชิงอย่างนี้นะครับพวกซาลิปนะครับผมก็จะทำให้เวลาทำออกงานออกมาเนี่ยมันก็จะได้ดูแบบดูเก่าดูขลังนะครับผมหลังจากที่เราได้ข้อความของเรามาแล้วนะครับเราเปลี่ยนสีเขาให้เป็นสีเทากลางนะครับผมจะเป็นประมาณค่าเท่านี้นะครับถ้าเกิดดูค่าสีก็เนี่ยแหละครับR 128 Green 128แล้วก็ B 128นะครับผมจากนั้นคลิกขวามือนะครับทำการ Create Outline เขานะครับแล้วก็จะมาที่เมนู Effect นะครับผมเลือกสไตล์นะครับเลือก Inner Glow นี้นะครับต้องโหมดข้างบนเนี่ยเปลี่ยนเป็น Normal นะครับปกติเนี่ยเขาจะเป็นสกรีนใช่ไหมครับเราก็ปรับเป็น Normal แล้วสีตรงนี้ปกติเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับเราก็ปรับเป็นสีดำไปเลยครับตรง opacity ความเข้มนี้เป็น 100% ไปเลยนะครับส่วนความเบลอเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ4หรือว่า5ก็ได้นะครับเบลอจากขอบเข้าไปนะครับผมเมื่อมันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผมกดปุ่มโอเคครับผมจากนั้นก็จะมาที่เอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งมาที่ Distort นะครับผมไม่ใช่ครับมาที่ Pixelate นะครับผมเลือกMesotin นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเลือก Cross Dot นะครับผมกดปุ่มโอเคครับเรามาทำการ Rasterize เขานะครับมาที่ Object นะครับผมเลือก Rasterize ที่นี่นะครับปรับตรงนี้ให้เป็น Grayscale นะครับความละเอียดอยู่ที่300 ppi ไปเลยครับผมกดปุ่มโอเคครับจากนั้นก็จะมาที่ Effect อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลือก Distort นี้นะครับเลือก Glass นะครับผมแล้วความบิดผิวเนี่ยเลือกสัก2แล้วก็4เนี่ยนะครับสเกลเนี่ยเลือกประมาณ100นะครับพื้นผิวก็จะเป็นแคนวาสไปนะครับกดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็จะมาที่นี่ครับเอฟเฟกต์อีกครั้งนึงนะครับผมเลือกสเก็ตนะครับเป็นสแตมป์นะครับคราวนี้เราจะทำให้เขาเป็นนี่นะครับมันก็จะเป็นปุ่มปั๊มๆในนี้นะครับเลือก1ไปเลยก็ได้ครับหรือว่าเป็น2ดูไหม2ไม่มีอะไรนะครับ2ก็จะเป็นสว่างไปเป็น1แล้วกันนะครับส่วนสมูทนี้ก็สัก2น่าจะดีครับก็กดปุ่มโอเคครับผมตอนนี้ตัวหนังสือของเราก็เริ่มจะเป็นแบบลายสแตมป์เนี่ยคราวนี้เนี่ยเวลาเราจะแปลงเป็นไฟล์เวกเตอร์นี้ให้เรามาที่นี่นะครับมาที่ Windows นะครับมาที่ Image Track นี่นะครับเราจะมาตั้งค่าแปลงเขานิดหน่อยนะครับตรงนี้ Option เรา Snap Curve ออกไปเลยนะครับแล้วก็ Ignore ไว้นะครับเพื่อเอาสีขาวนี่ออกไปเลยความละเอียดความคมชัดปรับมาที่0ที่1เลยครับลองพรีวิวดูครับแล้วก็กดปุ่ม Explain นี้เลยถ้าเกิดเราได้รู้สึกว่าโอเคแล้วเนี่ยว่ามันประมาณเนี้ยสวยแล้วเรากด Explain ไปได้เลยครับเพื่อให้เขาแปลงจากภาพ
เป็นภาพนะครับมาเป็นไฟล์เวกเตอร์เราเท่านี้เราก็จะได้ตัวหนังสือสแตมป์เรามาแล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีเขาได้เลยครับสีเก่าๆหน่อยอย่างสีน้ำตาลเนี่ยครับส่วนสีขาวเนี่ยพื้นหลังนี้ทะลุไปแล้วนะครับสามารถเช็คได้นะครับเราเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีฟ้าดูนะครับเลื่อนเข้าไปอยู่ด้านหลังนะครับพื้นหลังเราก็ทะลุเหมือนกันนะครับอย่างพวกลายเสื้อลายสกรีนอะไรเนี่ยเขาก็จะชอบมากเลยครับพื้นหลังสว่างๆหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอาไปทำดูนะครับเพราะอย่างพวกลายเสื้อลายสกรีนอะไรเนี่ยเขาชอบมากเลยครับที่ใช้ตัวหนังสือสไตล์สแตมป์อย่างนี้นะครับหวังว่าถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้านี้จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ